ได้ดูต้นไม้ที่นี่แล้วยิมโนด่างสวยงามมากเลี้ยงมากี่ปีแล้วคะ ประมาณ10 ปีค่ะ แต่ว่าถ้าเลี้ยงจริงๆก็ประมาณ7 ปี 7 ปี ยิมโนเฉพาะยิมโน7 ปี แรกๆก็เลี้ยงไม้ทั่วๆไปไม้เขียวไม้ตลาดนัดนะครับ ไม้ตลาดนัดเดี๋ยวขอขยายความนิดนึงคำว่าไม้ตลาดนัดเนี่ยค่ะ มันเริ่มต้นยังไงคะ ตลาดนัดจะมีเล่ขายอาทิตย์หนึ่งวันหนึ่งนี่มาลงตลาดนัด ค่ะ ตลาดนัดในพื้นที่ระยองนะครับต้นละ20 3 ต้น100 4 ต้น100มาเลี้ยงดูแมมไอ้เมนโลอะไรพวกเนี้ยพวกหลากหลายเขียวๆที่ไม้จัดที่ขายตามทั่วไปนะครับไม้ตลาดนัดทั่วไป ค่ะ ไอ้พวกยิมโนไม่มีนานๆจะมีหลงมาไอ้ไม้อะไรต้นหนึ่ง200-300 บาท ค่ะ แพงค่ะ แพง 200-300 บาท ฉี่เลย ปกติซื้อแมมก็3 ต้น100 2 ต้น100อย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอดีมันมีเว็บเมื่อก่อนซื้อในพันทาว ค่ะ พันทาวก็ไปกดลองไปกดเขาดูว่าก็ได้มา โอ้ก็สนุกครับตอนนั้นเริ่มกดนะไปซื้อมานานๆได้ต้นหนึ่งปีหนึ่งก็ทั้งปีได้ว่า4-5 ต้น ปีหนึ่งนะเก็บนะครับ4-5 ต้นไปกดได้มา 3 ปีไม้หนูไม่ถึง20 ต้นเลยค่ะ 3 ปีไม้ยังไม่ถึง20 ต้น ค่ะ ของ ถึ พี่ งว่าไง สอง คะ เดือน60 ต้น ตอนนั้นไม้หนูมีแค่นิดเดียวค่ะ โต๊ะนิดเดียวเองค่ะ คือ10 ปีที่เลี้ยงนะครับ ไม่ใช่ว่าเราเลี้ยงมา10 ปี10 ปีคือเลี้ยงไม้เขียวๆก่อนยิมโนครึ่งเลี้ยง7-8 ปีแล้วเลี้ยงมาอีกประมาณ2 ปีถึงจะเริ่มได้ดอกยิมโนชุดแรกลูกมันประมาณ5-6 ปีอายุมัน5-6 ปี ใช่ 7 ค่ะ ปี ซื้อมามันก็เล็กๆยังไม่มีออกดอกยังไม่มีดอก ต้องมาเลี้ยงอีกประมาณ ต้องมา 2 ปี ต้องมาเลี้ยงอีกเลี้ยงต่อ ถึงได้ อีก ดอกผสม ถึงได้ดอก ตอนหนูผสมก็หนูเมื่อก่อนหนูก็ไม่รู้ค่ะหนูก็ใช้ไอ้ปากกาเนี่ยปั่นเอาค่ะผู้การปั่นค่ะ หนูใช้ผู้การปั่น ไม่ได้ ตอ ตั น ด นั้น ไม่ได้ใช้ ห ตัด นู ด ไม่ อ ได้ ก ตัดค่ะหนู คือ ใช้ ดอก เพราะว่า บาน ตอนนั้นยิมโนหนูมันมีนิดเดียวไงคะมันก็มันบานมันก็ไม่บานพร้อมกันไม่ออกพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ ออก ที่ ไม่ มัน กี่ต้น ออกไม่ ผส กี่ต้นเองค่ะ ก็ผสมปั่นไปค่ะ ปั่นมั่วๆไป มือปั่น ถามหาพ่อแม่หนูไม่รู้ค่ะ เพราะว่าหนูปั่นมั่วค่ะ มั่วจริงๆค่ะ เหมือนกับเล่นแบบเล่นๆนะป้านะยังไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้อะ มีพ่อแม่ประมาณ20 ต้นก็คือหยุดละก็ผสมกันนั้น แล้วก็ได้ลูกก็เก็บทำผสมเองแค่ในนั้นมา สุดยอดเลยอ่ะ แล้วมาถึงต้นนี้ได้ แต่มันก็ออกลูกมาก็อย่างที่เห็นก็จะมีหลายหน้าหลายตา บางทีก็ไม่เหมือนต้นที่เราอยากจะได้เฮ้ยสมัยก่อนเคยเห็นในรูปอะไรเงี้ยไม้นอกไม้อะไรมันก็ก็มีหน้าตาเหมือนกันได้ทั้งที่พ่อแม่เราไม้พื้นๆกันมันก็มีออกมาได้แต่มันน้อย ไม้บ้านๆใช่ไหม ไม้บ้าน สวยๆมักจะออกมาอย่างละต้นเนี่ย ตอนนั้นหนูมีต้นไม้ประมาณ20 กว่าต้นค่ะ ก็ผสมดูก็จะออกมาหลากหลายค่ะหนูตอนนั้น ซ้ำกัน หนู นะครับ ผสมซ้ำเข้าไปค่ะหนูก็ปั่นเข้าไปต้น บานกี่วัน บาน ก็ผสม ต้นไหน ใส่ป ต้นไหนบานหนูก็ปั่นเข้าไปค่ะ มันอันนี้ จะไม่ได้ว่าเอาคู่ไหน ไม่ได้เอา ไหน คู่นี้จับคู่หนูไม่มีคู่ไม่จับคู่ค่ะ ๆไม่จับ ตอนนั้นเกสรมันก็น้อยหนูไม่ได้เก็บเกสรเลยค่ะแล้วมันถ้าบานหนูก็ปั่นเข้าไปแค่นั้นเองค่ะ แต่พอปีหลังๆพอมีไม้เยอะๆมันก็เกสรให้เลือกทุกวัน ค่ะ แต่จะ ไม่ได้ เก็บ จดใช่ไหมคะบางคนเขาจะจดไว้เลยว่าคู่ไหนให้ลูกดกคู่ไหนเข้ากันแล้วได้ดีสีนั้นสีนี้ ปีนี้จะจดเป็นสีอะไรใส่สีอะไรเนี่ยตรงไป พี่เล็กตอนนี้พี่เล็กเขาเริ่มจดแล้วค่ะ เริ่มจด เพราะว่าตอนนี้ แข็งมาก พี่เล็กเขาใช้ตัดเอา ใช้ตัดเอา ใช้ตัดเอา ค่ะ ยิมโนนี่ผสมง่ายเกสรเยอะแล้วบางที3-4 วันยังทัน ค่ะ หาจาก พี่ ห ก็ น่อย ยัง ช่วงวันละ มั่วอยู่ใช่ไหมยังโปะ ก็โปะตรงนี้แล้วก็ผสม ยัง ซ้ำ ใช้ เข้าไป โปะผสม ผสมตรงนี้เสร็จแล้วก็อีกต้นนึงก็ผสมซ้ำเข้าไปเลย ติดมั่ง ถ้า ไม่ มั ติ น ดมั่งก็แล้ว ถ้า แต่ ถ้าบานพร้อมกันหลายๆต้นก็โปะเข้าไปข้ามไปข้ามมาข้ามไปข้ามมาอย่างเงี้ยค่ะ ใช่แล้วก็คือมันก็ได้บางทีหน้าตาก็ไม่ค่อยเหมือนกันนะในพอร์ตเดียวหลายอย่างเราก็รู้มันพ่อแม่หลายพ่อแม่ หลายพ่อแม่หลายพ่อแม่มันก็ได้หลากหลาย แต่ที่ได้เยอะที่สุดก็เขียว เขียว เขียวเยอะเลย เขียวเยอะครับ กว่าจะได้ต้นหนึ่งซึ่งสวยมากอย่างสมมติคุณเรียกยกตัวอย่างสักต้นหนึ่งข้างหน้าเนี่ยค่ะ กว่าจะได้สวยอย่างเงี้ยสักต้นหนึ่งเนี่ยค่ะ มันยากเย็นขนาดไหนคะ ทีนี้ก็ถ้านับเม็ดนะก็ประมาณ1 ใน 10,000 ถึง1 ใน 100,000เลยอะ โอ้โห เพราะจะมีเป็นแสนต้น เพราะมากี่ปีเนี่ย4-5 ปีก็หลุดมาต้นเดียว แล้วก็ไม่มีต้นที่ออกมาซ้ำเขาอีก อย่างเงี้ยคือต้นแปลกๆมาเงี้ยสีแปลกรูปแปลกสี ผ แป ส ล ม ก ทั้งผสมกี่ปีมันก็ไม่มีเหมือนเลยค่ะ ก็ต้นลูกมันออกมาทีหลังก็ไม่มีคล้ายอย่างนี้ อย่างต้นเนี้ยก็มีเขาก็เอาหลุดมาต้นหนึ่งอยู่ดีเขาหลุดมาให้ต้นหนึ่ง อืม ต้นที่คุณพี่เอาไปก็หลุดมาต้นหนึ่ง2 ค่ะ ต้นเอาหลุดมาแค่นั้นน่ะ ค่ะ ไม้เนี่ยถึงว่าเพราะเท่าไหร่ก็ไม่พอเพราะว่าหาต้นที่เราหานี่แหละ
ต้นที่แปลกๆเนี่ย แล้วคุณเล็กหาต้นแปลกๆสวยๆไปเพื่ออะไรล่ะคะ ก็คือเอาไว้คุยครับไม่อวดครับง่ายๆไม่อวดนะ ไม่อวด คือต้นเดียวเนี่ยใครไม่มีมีต้นเดียว ไม้คนทุกคนมีเยอะๆก็นะครับ ค่ะ ก็มีกันหมดทุกคนอ่ะอันเนี้ยไม่มีใครมี เออ มีพวกได้ไป2-3คนก็คุยกันใหญ่ ต้ แล้ว นม่วงๆอ่ะชมพูม่วง มีต้นหนึ่ง โหเป็นแบบความสุขของนักสะสมจริง ๆ เลยอะ ครับ ทีนี้ประสบการณ์ในการลองผิดลองถูกมา7 ปี10 ปีเนี่ยค่ะ อยากให้ช่วยถ่ายทอดให้ฟังหน่อยค่ะ ลองอะไรบ้างเช่นตำแหน่งที่ตั้ง อันดับแรกคือลองตำแหน่งที่ตั้งเลยไม้ที่เลี้ยงนะก็คือที่ตั้งก็คือแสงอันดับแรกเลย แสง ถ้าได้แสงยาวๆไม่แรงเกินไปและยาวจะดีที่สุด แต่บางครั้งเราไม่มีที่ก็ต้องอย่างที่บ้านหลังเนี้ยทีแรกก็ไปเลี้ยงไม้ทางทิศใต้เพราะเริ่มซื้อไม้ฤดูหนาว ก็มีแดดทางทิศใต้ พอเลี้ยงมาถึงฤดูร้อนแดดเริ่มข้ามไม้เริ่มยืด ย้ายไม้ไปหาทิศเหนือ ก็เจอแดดหน้าร้อนเผาเปรี้ยงไหม้เลย โอ้โห รวมใหม่ก็ต้องหาที่ย้ายไปทิศตะวันตก อยู่หน้าบ้านกะไปเลี้ยงแต่งบ้านสวยๆด้วย แดดกว่าจะมาครึ่งวันเช้ามามืดพอแดดมาเปรี้ยงไม้ไหม้เอาแสแลนขึงไปอีกเพื่อไม่ให้ไหม้กลายเป็นว่าตอนช่วงที่ไม่มีแดดเขาก็ยิ่งยืดพอไปเจอแดดทิ้งก็ยิ่งไม่สวยเลย ยิ่งวันไหนพอฝนตกก็ ทีนี้พอเจอแดดทิ้งไหม้เลย จนมาย้ายทิศตะวันออกค่อยยังชั่วดีหน่อย ก็ยังเจออุปสรรคไปซื้อพลาสติกคลุมโรงเรือนผิด ค่ะ 3 เดือน ค่ะ กรอบฝนตกแดดส่องไหม้หิงกันเน่า โอ้โห คือไม้เราก็มีอยู่น้อยต้นอยู่แล้วไม่งั้นไม้จะมีเยอะมันต้นสวยๆติดประต้นตายไปหมดพร้อมไม่ทันสมัยนู้น โรงเรือนที่เรายืนอยู่ตอนเนี้ยคุณเล็กก็ทำเอง ใช่ค่ะทำเอง อย่าเรียกว่าโรงเรือนเนี่ยครับ มันเป็นกันศาสตร์ กันศาสตร์ กันศาสตร์คือว่าเมื่อก่อนก็ทาต้นไม้แล้วก็ปลูกตากผ้าอยู่ด้วยก็ขึ้นมาฝนตกจริงก็วิ่งจะหกลุกกันมาเก็บเสื้อผ้า ค่ะ ทำกันศาสตร์ให้หน่อยนึงมาเลี้ยงต้นไม้ไปด้วย2 in 1 อืม ถ้ามาเปลี่ยนก่อนจะเห็นเลยเหลือผ้าเป็นลาวเลย ตากกันตากปลาเค็มตากหมูเค็มคือใช้ประโยชน์ ถ้า เต็ม คนจะ ที่ มาดูทีรีบเก็บผ้า เก็บผ้าก็คือเราทำเป็นการศาสตร์นะเราไม่ทำเป็นโรงเลยถือเป็นการศาสตร์ดีกว่าพอทำเสร็จก็พออยู่ได้ไม้พออยู่ได้ ก็เก็บถามว่าสวยมันก็สวยพอสมควรก็ได้พอใช้ได้แล้วก็ ก็ ปรั ส บ วย เอา นะคะ ปรับแดดเอาสแลนให้มันเป็นแสลนใสหน่อยหนึ่งเขาแดดมาครึ่งวันแต่แล้วก็คล้อยไปก็แดดหมด ค่ะ ถ้าแสลนดำทีทางนี้ไม่พอ แต่ถ้าเป็นที่โล่งๆบางคนเขาบอกต้องใช้แสลนดำเพราะมันแดดจัดเกินไปเดี๋ยวผิวไม่สวย ค่ะ ครับ แสดงว่าจุดนี้โดนแดดตอนเช้า ครับ ดีกว่าโดนแดดช่วงบ่าย ดีกว่า แล้วตรงนี้บังนี่กี่เปอร์เซ็นต์ได้คะ 50%เนี่ย 50%อ๋อค่ะ ไม้ให้มีโรงเรือนจะเลี้ยงง่ายขึ้นอีกเยอะเลย อืม เลี้ยงง่ายขึ้นมีสถานที่เข้าอยู่ได้เนี่ย เพราะฉะนั้นคือว่าเขาก็ไม่จำเป็นต้องเป็นโรงเรือนแบบเป็นหลัง ครับ ถ้าเขามีพื้นที่เนี่ยขอให้ทำกันศาสตร์ขึ้นมาแบบเนี้ย ใช่ แบบตัวอย่างของคุณ ใช่ เล็กคุณพลอย ครับ ค่ะ อ๋อ แต่ ก็ ที่ จะ รอบบ้านเนี่ยครับเป็นศาสตร์ทั้งนั้นเป็นการศาสตร์อย่าถือว่าเป็นโรงเรือนดีกว่า ค่ะ เป็นศาสตร์ ค่ะ เป็นการ ซึ่งเราก็ทำเองได้เลยเนาะไม่ต้องไปจ้างช่างอะไรมา เชื่อมเองค่อยๆทำไปเรื่อย อันนี้เป็นเหล็กใช่ไหมคะ เป็นแป๊บที่นี่มันอยู่ใกล้ทะเลจะเป็นแป๊บกันวันไหนแป๊บปลา อ๋อ คือมันทนแล้วเราทาสีกันถนนอีกชั้นหนึ่ง ค่ะ มันก็ทนเลย ค่ะ แล้วก็มีพลาสติก พลาสติกประมาณ150 ไมครอนนะครับ ค่ะ แล้วก็สแลนอีกทีหนึ่ง ค่ะสแลน อ๋อค่ะ จะได้เป็นไอเดียให้กับคนอื่นๆได้นะคะ แสลนเป็นอะไรสีเทาใช่ไหมคะ สีเงิน สีน้ำเงินสี สี เงิ เงิ น นดีกว่าสีดำหน่อยครับ ค่ะ หมายถึงว่าได้แดดครึ่งวันนะครับ ค่ะ ค่ะ แนะนำให้เป็นแสลนสีเงิน ค่ะ เพราะช่วงที่เขารับแดดไปแล้วแสงจะไม่พอเลย อ๋อ ค่ะ แต่เนี่ยเราก็เห็นนะว่าเขาสวยงามมากเลยค่ะ อันดับที่หนึ่งก็คือโรงเรือนเนาะเรื่อง ครับ ที่ได้ ตั้ง ที่ได้ โรงเรื ทำ อน การทดลองอะไรมาหลายสิ่งหลายอย่างแล้ว สุดท้ายก็เป็นแบบนี้ อันที่สองคือเรื่องอะไรคะ ก็ไม่เรื่องดินปลูกนะครับ เรื่องดิน เรื่องดินเนี่ยเราก็เน้นโปร่งหน่อยจากเคยผสมเมื่อก่อนไม่มีอะไรมาเราก็เอาซื้อดินเข้ามาปลูกแล้วเอาดินต้นไม้ธรรมดาปลูก แล้วไอ้ต้นบางต้นที่เราไม่ค่อยชอบเราก็ฝังทรายไว้นี่พื้นเป็นทรายทะเลเป็นทรายล้วนๆเลยปรากฏว่าไอ้ที่เราเลี้ยงรดน้ำจังหวะเน่าไอ้ที่อยู่ในทรายไม่เป็นไรเลยลากลึกเป็นแขนเลย มันลงไปถึงระดับหน้าไม่เป็นไรเลย ค่ะ ครับเขาอยู่ได้ละ อืม มากับไม่เป็นไรไอ้เครื่องปลูกมากๆเนี่ยมันอาจจะทำให้ตายได้ แต่ไม่มีเครื่องปลูกมันก็ไม่งาม ค่ะ เพราะฉะนั้นตัดส่วนก็หายพอดีปกติก็จะใช้ประมาณครึ่งส่วนที่เป็นดินกับส่วนที่เป็นหินพวกหินภูเขาไฟพวกเพอร์ไลท์พวกทรายถือเป็นพวกหินที่มันไม่ยุบตัว แล้วอีกอย่างนึงก็คือเป็นพวกดิน
ค่ะ เป็นใบก้ามปูพีทมอสขี้ใต้เดือนอย่างเงี้ยก็อัตราส่วนก็ไม่แน่นอนก็ผสมกันแต่หลักๆ คือครึ่ง ครึ่งคืออะไรครึ่ง คือ คะ ส่วนที่เป็นหินกับดิน กับ ค ดิ รึ่ น ง ครึ่งๆกัน แต่อาจจะบางคนอาจจะแห้งไปหน่อยอย่างเงี้ยแต่ที่นี่เลี้ยงแห้งๆจะไม้อาจจะไม่มาโตเร็วไม่สวยมาก แต่ไม่ตายมีปัญหาเรื่องตายโปร่งๆไว้ ค่ะ สู้ไปปุ๊บเราก็ต้องรดน้ำก็ถี่หน่อย ถ้าไม่ไหวแล้วก็ต้องผสมให้มันอมน้ำไว้นิดนึง อ๋อ อย่างเมื่อก่อนผสมดินแฉะพอเราเพิ่งรดน้ำไปฝนตกนี่แทบจะต้องเอาพัดลมมาเป่ากลัวตอนหลังให้ดินมัน3 วัน4 วันแห้งสบาย ถ้ามันลดเร็วก็วันเว้นวันยังได้เลย ค่ะ 2 วันติดแล้วก็เว้น3 วัน อืมใส่พวกยากันแมลงกับปุ๋ยอะไรไหมคะ ใส่ตาขึ้นจี ค่ะ ก็มีออสโมโกสครั้งแรกขนเดียวแล้วก็จะไม่ได้เจออะไรกันอีกเลย เพราะมันจะมีดินก้ามปูใบก้ามปูเลยซื้อเข้ามาก็ดีบ้างไม่ดีบ้าง ตอนหลังก็เก็บมาหมักเองดีที่สุด โอ้ เพราะมีแต่ใบ หมัก ล้วน ทำดินก้ามปูเอง ค่ะ ประมาณ ใช่ค่ะ ปีหนึ่งครับ ปีหนึ่ง ได้ผลจะเป็น รอ เนื้อดินซุยๆเลย โอ้โหคือมีต้นก้ามปูที่นี่ อยู่ที่นี่ครับ แล้วก็ล่วงมาแล้วก็หมักเองเลย แล้วก็มาโกยมาหมัก หมัก ซึ่งสุดยอดเลย แล้วก็ทำเองไปเรื่อยๆพอซื้อเข้ามาบางทีไม่ทันก็ซื้อเข้ามาบางครั้งไปเจอเหมือนหน้าดินมีดินละอองมีผลมาไม่ดีเลยลากเลิกทิ้งง่าย อืม เราทำเองแน่นอนที่สุด ค่ะโอ้โหงั้นเดี๋ยวต้องขอไปดูดินหน่อยว่าหมักยังไงอะไรเนาะ ครับ ค่ะ ค่ะ ก็มีเรื่องแสงเนาะแล้วก็เรื่องดิน ค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือว่าโรคแมลงเมื่อก่อนอยู่ข้างล่าง มันจะมีพวกแมลงเพี้ยจะมาจากมด คือพอมันไม่มีมดอะไรนี่มันก็จะไม่ค่อยมีอะไรมาละพอเราไม่ในโรงเรือนเราหมดเนี่ย ระหว่างไม้ที่เข้ามาใหม่ จะพาเชื้อโรคเข้ามา เมื่อทั้งเราไม่มีแล้วมันจะไม่ค่อยมี ถ้าไม่มีมดอะไรพามานะก็จะพอไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีปัญหาเรื่องแมลงมานานละมีแค่หนอนบุ้งที่มาแล้วก็มีหนู นอนบุ้งกินยอดหมดเลย กินยอดมากิน แล้วก็มีหนูมากินฝักกินต้นอ่อนอะไรพวกเนี้ย ค่ะ มาตามเวลาเขาที่ไม่มีอาหารกินเขาก็จะมากินระวังแค่ตัวนี้ไป เราทำไงกับหนอนบุ้งคะ บุ้งนี่คีบจับทิ้งครับ ที่จับที่หนึ่งเลยค่ะ คือมัน ต้องคอยดูอะค่ะ มันขึ้นมากินเป็นพักๆครับช่วงแรงๆเขาหญ้าแห้งหมดก็จะขึ้นมากินแล้วเจอก็คีบออกบี้ตายบ้างคนนี้ก็ไม่บี้ผมบี้ หนูไม่กล้าบี้กลัว แล้วก็อย่างหนึ่งที่ชอบมาพร้อมกับอิมโนก็คือราคือมันจะเป็นแบบเชื้อราแล้วก็เป็นสีน้ำตาลเป็นด่างเป็นรอยอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อ มีไหมคะ มีครับบางทีจังหวะดินไม่ดีหรือมันช่วงนั้นความชื้นมากไป แล้วก็ใช้วิธีปล่อยให้แห้งพระอาทิตย์รักษาเขาให้ความ ถ้าเป็นจังหวะที่มันฝนตกชุกๆก็ต้องทำใจ อืม ความชื้นเลยก็ปล่อยเขาเนี่ยมีคราบเยอะครับ ค่ะ ถอดกระถางยังไม่ถอดเลยก็ปล่อยให้เขาแห้งไปเลย โอ้ เพราะหน้าแล้งไม่เคยเป็น อืม จะเป็นช่วงเหมือนฝน โอ้ อยู่ธรรมชาติก็แรงๆก็ไม่เป็น เพราะฉะนั้นธรรมชาติก็จะสามารถรักษาเขาได้เองใช่ไหมคะ แต่มันจะเสียความสวยงามไป ถ้าเราต้องดูแลเขาอย่าให้เป็น โอ้ ดินเราเตรียมไม่พร้อม ค่ะ แต่นี่เราเลี้ยงแบบเอาสายพันธุ์มันเอานี้แล้วก็ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ อืม ต้นแม่พันธุ์มันโซมมาหน่อยเดี๋ยวก็มีลูกให้เรามีหน่อให้เราก็เก็บเลี้ยงรุ่นต่อไป แล้วมีเทคนิคอะไรอีกไหมคะว่าที่ทำให้แบบสวยสีสดด่างกระจาย ไม่มีคือเพาะเยอะอย่างเดียว เพราะเยอะๆค่ะใจเย็นๆเพราะเยอะ เก็บไปเรื่อยๆ ค่อยๆเก็บไป ต้นที่มัน เรื่อยๆค่ะ คิดว่าใช่ลอง อืม เราหาที่เขาพออยู่ได้ อืม แต่ไม่ให้แสงน้อยเกินไปเลยมันอยู่ไม่ได้ ค่ะ แรงเกินไปเลยอยู่ไม่ได้ แต่เกิดได้ที่ดีแล้วเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเขามากไอ้ดินอะไรก็ผสมให้ดีเขาไม่ต้องการอาหารอะไรมากรองเพชรแต่ถ้าเลี้ยงให้สวยคงต้องไปถามพวกคนที่เขาเลี้ยงประกวดอย่างนั้นก็มีสูตรอย่างนั้นดูแลที่นี่จะไม่เน้นดูแล แต่เน้นทำเยอะๆเอาสวยๆไว้ดูต้นแปลก ค่ะ ๆแต่ไม้ไม่สวยมากไม่สมบูรณ์มาก ค่ะ แต่ว่าได้พันธุ์หลากหลายพันธุ์หลากหลายไปดู อืม โดย แล้ว ทำ ต้อง เองทำเอง แล้วมีช่วงที่ต้องเปลี่ยนดินให้เขาไหมคะ มีครับ มีค่ะ ปกติก็ถ้าลายเลี้ยงได้ดีลากเดินเต็มๆก็ประมาณปีละหนก็ดี แต่ที่เห็นพวกนี้บางทีก็2 ปี3 ปี4 ปีก็มี ก็อยู่กันไปดินมันเยอะแล้วไอ้หินมันเยอะ เวลาดินมันหมด มันเหลือแต่หินรากเขามันไม่ไหวเขาก็ทิ้งราก แต่เราไม่ไปรดน้ำอย่างหน้าหนาวเนี่ยรดเป็นเดือนหนึ่ง ร้อนฝนหนาวเนี่ยค่ะ เราต้องมีวิธีการดูแลอะไรเขาต่างกันไหมคะ หน้าฝนระวังเรื่องแสงตอนที่แสงน้อย จะมีช่วงฝนตก ถ้าบ้านเราช่วงฝนตกในอาทิตย์เนี่ย ต้นเราอย่าไปให้น้ำถ้าเราให้น้ำเนี่ยต้นเขาจะพองผิวจะบางเวลาแดดมาเปรี้ยเลยเนี่ย จะเกิดการไหม้ ๆไม่ เราต้องพางช่วยเขาหน่อยเรารู้ฟังพยากรณ์อากาศได้หมดฝนที่เราเห็นอ่ะช่วงนี้ใกล้หมดแล้วก็พางแสงหน่อยแล้วก็ค่อยเอาออกให้เขาปรับตัว หรือเรางดน้ำเขาเลย
เขาก็จะไม่ขยายตัวโดนแดดเขาก็จะไม่ต้องปรับตัวมากหน้าร้อนก็อาจไหม้นิดหน่อยไม้ก้านก็บังเขาหน่อยนึงเพิ่มความชื้นเขานิดนึงไม้ก็สวยหน้าหนาวนี่ปกติมันจะสวยมันเพราะไม้เขาสะสมอาหารตั้งแต่หน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวจะเปล่งปลั่งเสร็จแล้วก็จะพักตัวธรรมชาติของมันก็ปล่อยเข้าไปจะตามบนรอบของยิมโนนหน้าหนาวพักตัวพอหน้าร้อนก็ออกดอกหน้าฝนก็เก็บเม็ดเพาะจนออกดอกเสร็จพอปลายปีก็ปล่อยเขาพักตัวต้นปีก็มาถากกระถางล้างรากพอมาเดือนมีนาเมษาก็รากเดินก็ออกดอกแต่วนรอบนี้จะง่ายสุดทั้งเลยได้อะไรบ้างคะจากการที่เลี้ยงต้นไม้มาเนี่ยค่ะถ้าช่วงราคาดีๆคงได้เงินนะ แต่เพื่อนได้เยอะได้เพื่อนเยอะค่ะได้รู้จักคนเยอะดีค่ะก็คือเราเป็นคนที่ไม่ได้ออกไปไหนก็จะมีเพื่อนติดต่อทั้งนี้ได้เข้ามาค่ะผมเองว่าไปเจอเพื่อนในที่อื่นค่ะที่รู้มาก็คือว่าไม่ได้จะขายง่ายๆ คือสมมุติว่าชอบต้นนี้มากๆก็ไม่ใช่ว่าคุณพลอยคุณเล็กจะขายก็คือแบ่งปันกันไปแบ่งปันถ้ามี2ต้นก็แบ่งได้ค่ะถ้ามีต้นนี้ก็คือเราขอดูรุ่นลูกรุ่นหลานก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ามีหลายๆต้นก็แบ่งได้ค่ะค่ะแต่ราคามันก็ถ้าพูดถึงหลายๆต้นเนี่ยราคาก็เป็นแสนเลยนะคะถ้าขายกันราคาในตลาดเนี่ยค่ะก็ไม่รู้ราคาเหมือนกันก็บางคนก็มาให้ราคาต้นนี้มาก็โอ้เห็นมันขนาดนี้เชียวเลยค่ะแม้ว่าถ้าในเนี่ยบนดาดฟ้าที่เราอยู่เนี่ยเมื่อกี้บอกคุณเล็กไงคะบอกว่าถ้าคิดมูลค่าก็เป็นหลักล้านนะรวมๆกันในเนี้ยมันจะเหมือนหุ้นหรือเปล่าไม่รู้ตกวันหนึ่งเหลือแต่กระดาษใช่ไม่เป็นไรความสุขครับตรงนี้ความสุขค่ะดูไว้ดูให้สวยไว้ดูเล่นขึ้นมาอะไรขึ้นมาดูบางทีนานๆขึ้นมาดูทีก็มันเปลี่ยนไปดีขึ้นมาอะไรมั่งขึ้นมามีเวลาก็ต้นไหนมันโซมแล้วก็มาดูแลเขาหน่อยนึงต้นไหนสวยแล้วก็ชื่นชมเขาความสุขดีค่ะจะเป็นทุกคนช่วงไม้ใหม่ๆบางทีก็ส่องนึงนะวันนึงก็ดูมันโตแทบจะบ้าเหอะว่าไปเจอจากในพอร์ตขึ้นมาขุดขึ้นมาก็มาส่อง3-4 วันต้องขึ้นมาดูวัน2 วันนึงมาดูแล้วมันไปยังไงไม้ใหม่คุณพลอยล่ะคะมีความสุขจากตรงส่วนไหนเวลาที่ดูแลต้นไม้ก็จะขึ้นไอ้ต้นไม้ที่มันมีสีหลากหลายค่ะสีสวยๆชอบมีความสุขดีค่ะชอบต้นไม้สีใหม่ๆเอาไว้อวดให้อวดเพื่อนความสุขได้สีใหม่ๆเอาไว้อวดที่นี่ยิ่งกว่าสวนปิดอีกเพราะว่าเป็นบ้านเป็นบ้านเลยไม่ได้เป็นสวนไม่ได้เป็นร้านอะไรเลยอย่างนี้ถ้าเกิดว่าคนดูต้นไม้แล้วอยากมาขอความรู้หรือว่าอยากจะขอแบ่งปันบ้างเงี้ยค่ะทำยังไงคะมาคุยติดต่อในเฟซได้เลยเฟซได้เลยค่ะเฟซบุ๊กของคุณพลอยทักมาแต่บางทีถ้าช้าหน่อยก็ต้องใจเย็นๆนะถ้าไม่ตอบกลับก็ไม่ใช่ยิงเลยนะครับใจเย็นๆหน่อยบางทีมันถ้าตอบกลับไปแล้วเว้นช่วงนานมันก็เดี๋ยวบางทีก็นั่นไปถ้าตอบกลับเดี๋ยวก็รอนิดนึงค่ะคิดว่าคงรอได้เพราะว่าเห็นความน่ารักของคุณพลอยคุณเล็กเนาะว่าก็เลี้ยงด้วยใจรักจริงๆเป็นนักเล่นอย่างเงี้ยเลี้ยงที่เห็นเลี้ยงได้ขายไม่ได้แล้วก็ประดับบ้านเนี่ยครับไม่ต้องไปซื้อหาอะไรก็ประดับสวยๆใครขึ้นมาก็ดูก็ของได้สวยอยู่กับบ้านเองไม่ต้องไปซื้อหาอะไรก็ทำไปแล้วก็ทำรูปใหม่ๆบางต้นนั้นก็เปลี่ยนไปต้นไหนไม่ก็แตกใจแบ่งปันคนก็ไปมั่งอะไรอย่างนี้ซ้ำค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ